สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีนะคะก็ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วนะคะร้อนไม่ใช่ร้อนธรรมดาด้วยร้อนมากๆร้อนแบบ oh my god และแน่นอนค่ะหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์กันมากๆแล้วเนาะวันนี้ค่ะก็เลยจะมาแต่งหน้าต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กันนะคะว่าแต่งหน้าไปเล่นน้ำเนี่ยจะแต่งหน้ายังไงดีนะก็สำหรับลุคนี้นะคะแน่นอนว่าจะต้องเป็นลุคที่แบบทนน้ำทนเหงื่อนะคะแบบว่า waterproof ขั้นสุดก็จะมีวิธีการแต่งไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยขั้นแรกค่ะนี่ไปใช้ BB ครีมนะคะของนี่เลยบาบาร่านะคะอัควาพอ BB นะมี SPF 37 PA บวกๆนะคะก็มีกันแดดอยู่แล้วด้วยก็บีบออกมาพอประมาณจ้ะแล้วก็ใช้นิ้วนี่แหละในการเกลี่ยนะคะแล้วก็ยังจะใช้ปกปิดใต้ตาไปด้วยเลยนะอันนี้เนื้อเขาเกลี่ยง่ายดีนะเกลี่ยแบบเดียวก็แบบเรียบเนียนแล้วแรกๆที่ลมอาจจะดูขาวนิดนึงนะแต่ว่าพอเขาเซตตัวสักพักนึงอ่ะมันก็จะกลืนไปกับผิวนะคะโอเคค่ะลง BB ครีมเสร็จแล้วนะคะเนื้อเขาก็แบบค่อนข้างแห้งนะคะแล้วก็เบาสบายแล้วคือเนี่ยค่ะมันก็ปกปิดได้ดีนะคืออีฟไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยก็ได้เห็นไหมคะทุกคนต่อมานะคะก็จะลงแป้งค่ะซึ่งวันนี้นะคะจะเลือกใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะนี่ใช้ของบาบาร่านะคะก็อันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นสูตร1นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยทนน้ำทนเหงื่อได้แบบดีมากๆมากๆเลยนะแบบสุดๆแล้วอะอีฟก็ใช้วิธีการตบลงไปแบบนี้นะคะคืออันนี้ว่าแบบเหมาะกับเทศกาลสงกรานต์ที่สุดแล้วว่าคือมันแบบมันเรียบเนียนมากเลยแล้วมันก็ไม่เป็นคราบด้วยนะแล้วมันก็ทนน้ำทนเหงื่อได้ดีมากจริงๆตัวเนี้ยชอบมากลุคที่ได้เนี่ยจะเป็นเนื้อแมทนะคะทุกคนเนี่ยช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วถ้าใครที่จะไปเล่นน้ำนะหรือว่าแบบเสี่ยงว่าออกจากบ้านเธอจะต้องเปียกแน่นอนอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ทาแป้งผสมรองพื้นอันนี้นะนี่ค่ะทุกคนก็ตบแป้งเสร็จแล้วนะคะผิวแบบเรียบเนียนมากๆเลยจริงๆแล้วก็แบบไม่ได้รู้สึกว่าหนาแล้วก็หนักหน้านะคะแล้วก็เนี่ยตรงใต้ตามันก็แบบไม่ได้เป็นครีสไม่ได้เป็นริ้วๆอะไรเงี้ยตอนนั้นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้งานผิวเลยก็คือคิ้วของเราเองค่ะสาดมาฟืบคิ้วหายนี่ไม่ไหวนะคะไม่โอวันนี้นะคะก็เลยใช้เป็นที่เขียนคิ้วของบาบาร่านะอันนี้เป็นตัวใหม่นะคะซึ่งหัวของเขามันจะเป็นเมจิกอย่างนี้นะคะทุกคนดินสอเขียนคิ้วมี2สีนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มกับอีกสีนึงอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนก็เดี๋ยวจะเริ่มจากวาดโครงคิ้วก่อนนะคะก็เขียนที่ท้องคิ้วก่อนเลยพอได้นี้แล้วไนท์ก็จะเขียนถมข้างในคิ้วให้เต็มเลยค่ะอันนี้ปรับได้ตามใจชอบนะคะชอบคิ้วเล็กคิ้วใหญ่อะไรก็แล้วแต่เลยเนาะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะใช้คอตตอนบัดนะคะมาเกลี่ยสีตรงหัวคิ้วค่ะให้มันดูอ่อนลงนะคะคือเมจิกเขียนคิ้วเนี้ยค่ะมันจะสามารถเกลี่ยสีได้ตอนที่เขายังไม่แห้งนะคะก็จัดการค่ะเกลี่ยสีให้เรียบร้อยเลยรอสักพักหนึ่งนะคะจนแห้งค่ะทีจะเช็ดให้ดูว่ามันทนมากจริงๆมันเช็ดแล้วมันก็ยังติดดีอยู่เลยค่ะอันนี้เขาเคลมว่าติดทนนานถึง7วันค่ะแล้วมันก็จะค่อยๆจางออกไปเนาะมันยังติดอยู่ที่คิ้วอยู่เลยค่ะทุกคนคิ้วยังอยู่ดีอยู่เลยนะคะอาจจะมีแบบจ้างๆหลุดออกไปบ้างค่ะไอ้พวกส่วนเกินทั้งหลายแหล่นะแต่ว่าสีมันเนี่ยพิกเมนต์มันก็ยังติดอยู่ที่คิ้วเราจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นสงกรานต์นี้อีไม่กลัวเลยค่ะว่าคิ้วจะโลนคิ้วจะหายนะคะสาดไปได้เลยฉันไม่เป็นแม่ชีแล้วค่ะมีคิ้วเดี๋ยวเชดดิ้งหน้ากันด้วยนะคะเพราะว่าเวลาไปเล่นน้ำแล้วเนี่ยหน้าก็จะได้แบบดูมีรูปทรงนิดนึงนะคะจะใช้เป็นเชดดิ้งเนื้อครีมนะคะสีประมาณนี้คือแป้งเนี่ยเราก็สามารถลงอะไรที่มันเป็นเนื้อครีมทับได้นะคะคือมันไม่เป็นคราบเลยอ่ะจริงๆนะดูดิคือจริงๆแล้วจะลงก่อนทาแป้งก็ได้แหละแต่อีกลืมจะได้ค่ะเดี๋ยวเรามาทาตากันนะคะนี่เลยใช้ลิปสติกสีแดงอันนี้เลยนะคะอีฟจะแบบว่าใช้แค่นิดเดียวจริงๆที่มันแบบติดด้ามขึ้นมาแค่ตรงเนี้ยเนี่ยค่ะแล้วก็แตะป้ายๆลงไปก็จะได้เป็นแบบสีออกชมพูบางๆนะคะสวยดีแล้วก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะสีน้ำตาลเข้มเนี่ยมาเขียนตรงหางตานะคะแล้วก็ใช้นิ้วนะคะรีบเกลี่ยเลยตอนที่เขายังไม่แห้งเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากรีดอายไลเนอร์กันคลิปจะกรีดแบบบางๆแล้วก็พอดีหางตานะคะเพื่อที่ว่าเผื่อเวลาโดนน้ำแล้วมันแบบหางมันหายขึ้นมาอะไรเนี้ยอายไลเนอร์ของเรามันก็จะได้แบบว่าไม่ดูแหว่งอะต่อมาปัดแก้มนะคะก็ใช้กับลิปสีเดิมอันเดิมนี่แหละแต่คิดว่าจะเอาลิปอะค่ะจุดไปที่ฟองน้ำอย่างนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเอาลงผิวตรงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตูดดินได้นะคะสีเขาค่อนข้างเข้มเนาะนี่ค่ะแล้วก็แตะลงไปที่แก้มของเรานี่นะคะแล้วก็กรีดอย่างนี้เลยเห็นไหมดูดิแค่นิดเดียวแบบแก้มมาแล้วอะแล้วเราก็ใช้แป้งผสมรองพื้นตัวเดิมนี่นะคะมาทำการกดทับลงไปนิดนึงนะเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติแ
แล้วเราก็เอาลิปอันนี้นี่แหละค่ะมาทาปากนะคะแต่ว่าทาให้มันแบบเรื่อยๆนะคือสีมันชัดมากจริงๆนะคะขอเอาแตะไปที่ฟองน้ำก่อนเนี่ยค่ะคนสีมันก็จะแบบว่าเบลนๆแล้วก็แห้งกลืนไปกับปากเราเลยนะมันก็จะดูแบบเป็นธรรมชาติมากๆเดี๋ยวเรามาแตะขนตานะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันแล้วก็ดีจะเพิ่มความแบบสนุกสนานให้เข้ากับเทศกาลนะคะก็จะใช้นี่ปัดทับนะคะเป็นมาสคาร่าสีเหลืองเหลืองเบอร์นี้เลยก็คิดว่าน่าได้ใช้แค่ปีละหน2หนนี่แหละเนาะมาสคาร่าสีเหลืองแล้วก็ขนตาล่านะคะเดี๋ยวใช้มาสคาร่าสีเขียวมิ้นท์เพิ่มปลายสีเขียวที่ขนตาบนอีกนิดนึงดีกว่าเริ่มสนุกแล้ว และนี่ค่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะแล้วเราก็ใช้แปรงนะคะหวีขนคิ้วให้เรียบร้อยแต่งหน้าสงกรานต์ทันทีนะคะไม่มีการทดสอบการโดนสาดน้ำอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะคะว่าเครื่องสำอางเมคอัพของเราเดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบสาดน้ำกันนะคะจริงๆอ่ะอีกตั้งใจว่าจะให้แฟนแบบช่วยสาดน้ำแต่ว่านางติดธุระทั้งงานไม่เสร็จนะก็เลยกลับบ้านไม่ได้ไม่เป็นไรไงเราก็เล่นคนเดียวแล้วกันเนาะพร้อมค่ะดึงสองตั้งเฮลโหลทุกอย่างอยู่ดีไหมทุกอย่างก็ยังเป็นทุกอย่างอะก็ยังอยู่ดีคิ้วแบบเฮ้ยคิ้วติดทนมากเลยขนาดเนี้ยเนี่ยยังอยู่เลยอะแล้วก็นี่นะคะแป้งก็ยังอยู่นะแล้วก็ไม่เป็นคราบเลยดูดิน้ำเกาะเป็นหยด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 นี้เลยนะเฮ้ยเจอรถที่ถือว่าผ่านเลยค่ะอย่างนี้ก็แต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์ได้แบบว่าไม่กลัวแล้วว่าน่าจะเป็นคราบจะลอกจะกุดจะโปะจะโลนนะคะทุกคนนี่นะคะก็เป็นลุคสงกรานต์ของในปีนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนชอบนะก็อย่าลืมเอาไปแต่งตามกันได้นะคะที่สำคัญคืออย่าลืมเลือกแป้งที่มันแบบ waterproof กันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจำเป็นมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นคราบระหว่างวันแล้วแบบเดี๋ยวจะไม่โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ไปเล่นน้ำอย่าลืมเล่นน้ำกันให้สนุกสนานปลอดภัยนะคะสาวๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ